ความสำเร็จโครงการวีนิไทยร่วมใจปลูกปะการัง 80,000 กิ่งที่เริ่มต้นเพื่อล้นเกล้าและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครับในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งณสถานที่แห่งนี้ Sea Life Bangkok ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับค่ะก็ขอกราบเรียนท่านประธานในพิธีนะคะท่านสุมนาขจรวัฒนากุลผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในนามของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านผู้แทนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดร.ทรงธรรมสุขสว่างผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติท่านผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โชติเนืองนันท์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านผู้แทนสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดร.อัชราพรเปี่ยมสมบูรณ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำท่านผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารท่านจ่าเอกสาครโพคำปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารท่านประธานมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลเพื่อการอนุรักษ์โดยความอุปถัมภ์ของบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนอาจารย์ประสานแสงไพบูลย์ท่านลูกค้าชุมชนสื่อมวลชนคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่ม AGC และกิจและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะครับผมนะครับเราสองคนขออนุญาตแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะดิฉันนะคะนางสาวดุสิตาบรากาศนะคะผู้จัดการการสื่อสารผลิตภัณฑ์และประสานงานราชการบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนค่ะส่วนผมครับดีเจนารุตนะครับเป็นดีเจนะฮะอยู่ที่ BC Tero Radio ครับเราสองคนครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับในการลงนามครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับค่ะและก่อนอื่นนะคะดิฉันจะขอแนะนำบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนให้ทุกคนได้ทราบก่อนนะคะรวมถึงที่มาที่ไปของการลงนามบันทึกความตกลงในวันนี้นะคะบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเรานะคะได้แก่บริษัท AGC Inc. ประเทศญี่ปุ่นและบริษัทปตท. Global Chemical จำกัดมหาชนประเทศไทยค่ะเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผงพลาสติก PVC โซดาไฟและ Epichlorohydrin หรือ ECH ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ใน Epoxy Resin นะคะซึ่งนับเป็นเวลานานกว่า 15 ปีแล้วนะคะที่วินิไทยได้เริ่มโครงการปลูกปะการังเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งใน 5 พื้นที่เป้าหมายได้แก่ชายฝั่งทะเลแสมสารและเกาะขามจังหวัดชลบุรีเกาะเสม็ดจังหวัดระยองเกาะวายจังหวัดตราดเกาะทะลุจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรนะคะได้แก่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกองทัพเรือมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรตลอดมาจนประสบความสำเร็จนะคะและจากความสำเร็จของเรานะคะทำให้ทั้งมูลนิธิและบริษัทวินิไทยมีความมุ่งมั่นที่จะขยายการดำเนินงานไปยังทุกจังหวัดติดทะเลทั่วประเทศไทยจึงได้ขอเข้าพบกับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อขอการปรึกษาหารือและขอความร่วมมือในการสนับสนุนภารกิจนี้ต่อไปนะคะซึ่งหน่วยงานเหล่านั้นนะคะก็ได้แก่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกองทัพเรือมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะครั้งนี้นะคะเราก็ได้มีการประชุมร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 8 ครั้งนะคะเพื่อหากรอบความร่วมมือจนเราได้ข้อสรุปในการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในครั้งนี้ค่ะแล้ววันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีครับของบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนนะครับร่วมกับองค์กรพันธมิตรนะครับในการดำเนินการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งต่างๆดังนี้ครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอรพันธ์นีครับสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับกองทัพเรือครับแล้วก็ยังมีชุมชนนะครับที่เข้าร่วมปลูกปะการังนะครับกับมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์โดยความอุปถัมภ์ของบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนครับชุมชนเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่ชุมชนแสมสารนะครับและเกาะขามจังหวัดชลบุรีครับเกาะเสม็ดจังหวัดระยองครับเกาะหวายจังหวัดตราดครับและเกาะทะลุครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและอนุรักษ์โดยความอุปถัมภ์ครับของบริษัทวินิไทยจำกัดมหาชนให้ร่วมมือครับในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของประเทศไทยตลอดมาครับแต่วันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ผู้แทนกองทัพเรือไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้นะคะเนื่องจากติดภารกิจกระทันหันก็ขอกล่าวถึงความร่วมมือครั้งนี้นะคะ
ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยเป็นการนำเอาองค์ความรู้และก็ประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญในแต่ละหน่วยงานมาบูรณาการกันนะคะเพื่อขยายผลการปลูกและฟื้นฟูปะการังไปยังพื้นที่อื่นๆในทุกจังหวัดที่ติดทะเลทั่วประเทศไทยนะคะโดยการสนับสนุนจากเครือข่ายสมาคมชุมชนกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งท้องถิ่นในการช่วยบริหารจัดการอนุรักษ์และฟื้นฟูปะการังให้สามารถฟื้นตัวและใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะคะความร่วมมือนี้นะคะจะมีระยะเวลา 4 ปีนะคะตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปี 2565 และจะมีการทบทวนความร่วมมือทุกๆ 2 ปีค่ะ ก่อนที่เรานะครับจะร่วมกันนะครับเป็นสักขีพยานนะครับในพิธีการลงนามนะครับอย่างเป็นทางการในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเนี่ยนะครับผมมีวิดีทัศน์ครับที่แสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าทำไมและก็เหตุผลในการที่เรานั้นต้องอนุรักษ์นะครับความจำเป็นในการที่ต้องดูแลทรัพยากรทางทะเลนะครับรวมถึงความสำคัญความร่วมมือของเรานั้นเกิดขึ้นอย่างไรบ้างขอเสียงปรบมือนะครับกับวิดีทัศน์ของเราด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับในทะเลมีปลาน้อยลงเต็มทีนะผมมองเห็นทะเลกำลังจะตายเพราะปรากฏการณ์ธรรมชาติและน้ำมีมนุษย์แล้วเราก็ได้มีความร่วมมือร่วมใจจากหลายภาคส่วนในการฟื้นฟูพื้นที่ให้กับปะการังแต่อาจยังไม่พอ หนูอยากเห็นปะการังที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ค่ะอยากเห็นทะเลสวยๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆครับ ผมอยากให้ท้องทะเลมีปลาก็จะได้จับปลาได้เยอะๆครับ ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจคนละไม้ละมือจากที่เคยทำจากที่เคยช่วย เราต้องรวมพลังฟื้นฟูร่วมกันสร้างความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศทางทะเลให้กลับดีดังเดิมนี่คือเป้าหมายของเราที่จะร่วมมือกันคืนชีวิตให้กับท้องทะเลไทย ขอเสียงปรบมือให้กับวิดีทัศน์ของเราด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คงเห็นนะครับว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าเราอนุรักษ์แล้วก็ทำมาเรียกว่านานแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นในวิดีทัศน์ของเรานะครับจะมีเยาวชนนะฮะนั่นคืออนาคตของชาติที่กำลังเรียกร้องว่าอยากจะมีปลาที่มากขึ้น อยากจะมีธรรมชาติที่สวยงามมากขึ้นกว่าเดิม อยากจะมีสิ่งแวดล้อมทรัพยากรนะครับธรรมชาติครับที่เขาเรียกว่าเพิ่มเติมรักษาดูแลนะครับให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมหนึ่งคนครับที่เป็นคนชอบดำน้ำมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เรียกร้องเช่นเดียวกัน อยากจะเป็นหนึ่งเสียงที่เรียกร้องเช่นเดียวกันในการที่ให้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สร้างเพิ่มเติมทำให้ทรัพยากรทางน้ำนะครับแล้วก็ชายฝั่งกลับมาสมบูรณ์เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตรบกวนพี่ดุจนะครับได้พูดคุยกับทุกท่านในวันนี้ด้วยเดี๋ยวยกเวทีนี้ให้กับพี่ดุจเลยแล้วกันครับขอบคุณครับ ค่ะก็ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มุม